Okay, hello everyone. Okay, today I'm going to do the online teaching. Okay, our topics for today is listening, okay, and interview and vocabulary, adjectives and dependent prepositions ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็จะมาดูในหัวข้อของ listening นะครับ listening ก็คืออะไรครับ listening ก็คือการอะไรฮะเดี๋ยวนะครับ listening ก็คือการฟังใช่ไหมครับ listening ก็คือการฟังนะครับการฟังแล้วก็ในส่วนของ vocabulary ก็คือคำศัพท์นะครับโอเคเราจะมาดูใน2หัวข้อนะครับ listening เกี่ยวกับอะไรนะครับเกี่ยวกับ interview นะครับ interview ก็คือการสัมนะครับการสัมภาษณ์นะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ adjectives หรือคำคุณศัพท์แล้วก็ prepositions ที่ใช้คู่กันนั่นเองนะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับนักเรียนอันนี้จะอยู่ในหน้า okay it's on your student's book นะครับใน student book นะครับ on page 12 I think น่าจะอยู่ในหน้า12นะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับนักเรียนลองเปิดดูนะครับโอเคอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราลองมาแบบว่า ignite your thoughts ก่อนนะครับเรามาแบบแล้วลองคิดซิว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนี่ยเราก็ต้องอะไรมี rough idea สักหน่อยนะครับว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับโอเคฉะนั้นเรามาครูก็มีคำถามอยู่3คำถามนะครับโอเค โอเค I have 3 questions here the first question the second and the third questions okay and then I like you to look at the photos okay there are 3 photos here and the poster these photos are posters actually and answer the questions okay อันนี้เป็นอะไรครับอันนี้เป็น movie หรืออังกฤษเขาเรียกว่าฟิล์มนะครับหรือคนอเมริกันเรียก movie ก็คือหนังใช่ไหมครับหนังเรื่องชื่ออะไรครับชื่อว่า Back to the Future นะครับมันนักเรียนลองดูซิว่ามันมี connection กันยังไงมีใครรู้บ้างว่าหนังมีใครรู้หนังเรื่องนี้บ้างมีใครเคยดูไหมหนังเรื่องนี้นะครับก็น่าจะฉายในโรงภาพยนตร์น่าจะตั้งแต่ปี 2015 นะครับก็5 ปีมาแล้วนะ5 years ago and คำถามที่2เขาบอกว่า what do you think about the connection นะครับ connection คืออะไรconnection คือการแบบสัมพันธ์ใช่ไหมครับการติดต่อหรือการเชื่อมโยงกัน between the film and the 2 photos ระหว่าง2เรื่องนี้นะครับระหว่าง2รูปนี้มีการเชื่อมโยงกันยังไงนะครับเราลองมาดูนักเรียนลองคิดซิว่ามีการเชื่อมโยงกันยังไงรูปนี้อันนี้คืออะไรนะ what is it is it computer right มันคอมพิวเตอร์เป็นยังไง it's old right it's old fashioned it's old computer แบบมันเก่ามากright it's old computer เดี๋ยวขอโยงมานี่เนาะ it's low technology right แบบมัน low tech ดูสิอาจจะไม่มีอะไรno internetแล้วรูปข้างล่างล่ะ this the second picture เขามีอะไรเขามี tablet or iPad ก็คือเป็นของ Apple นะครับ iPad and this is laptop ใช่ป่ะเขาน่าจะมีอะไรinternet ใช่ไหมนะครับแสดงว่าหนังเรื่องนี้มันน่าจะเกี่ยวกับอะไรถ้าใครเคยดูหนังเรื่องนี้เป็นการย้อนอดีตใช่ไหมครับ travel back in time into the past ก็คือมีการ travel back to the past ก็คือย้อนกลับไปในอดีตนะฮะคำถามข้อที่3ก็ถามว่า how has the world changed in the last 30 years how has the world changed in the last 30 years เขาบอกว่าเดี๋ยวขอลบก่อนโลกของเราเนี่ยมัน has changed 30 ปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเราลองคิดสิก็เปลี่ยนแปลงหลายอย่างใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นอะไรfor example education ในเรื่องของการศึกษาใช่ไหมtechnology มีอะไรอีกtransportation คืออะไรการคมนาคมเช่นอะไร
BTS now we have BTS we have MRT or mass rapid transport education ตอนนี้เป็นไงการเรียนมีการเรียนออนไลน์หรือว่าอย่างตอนนี้ยุคโควิดมีการแบบว่าเรียนที่สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเทคโนโลยีตัวนี้เป็นไงเรามีอินเทอร์เน็ตจ้าแบบ 4G 5G อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความแบบว่าโดดเด่นนะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเนาะในเรื่องของ ways of life ใช่ป่ะวิถีชีวิตแน่นอนเปลี่ยนแน่นอนนะฮะอันนี้ก็หลายๆอย่างนะครับที่เปลี่ยนมาใน30 ปีนะครับตอนนั้นเรายังไม่เกิดเลยนะครับโอเค next one shall we start to listen นะครับ I will play the audio twice นะครับแต่ครูจะให้พวกเราฟังนะครับอย่างน้อย2 รอบเนาะโอเคแต่ครูจะลงในคลิปแค่รอบเดียวนะครับแต่ว่าตอนเราฟังสัก2 รอบนะครับโอเค listen to an interview with a young actor David who is taking part a theater production of the film then choose the best option then choose the correct options นะครับมันจะมีทั้งหมดเขาบอกว่าให้ฟังการสัมภาษณ์นะครับกับ young actor เราจะมี young actor คนนี้เขาเป็นนักแสดงที่ชื่อว่า David นะครับ David เนี่ยได้เข้ามานะครับมีส่วนร่วม take part in ก็คือมีส่วนร่วมใน theater production theater ก็คืออะไรโรงละครโรงหนังอะไรใช่ป่ะof the film ก็คือมีการผลิตนะครับโชว์ก็คือเดวิดเนี่ยคือแต่ก่อนเนี่ยเรื่อง Back to the Future นี่เป็นฟิล์มถูกป่ะก็คือเป็นหนังแต่ทีเนี้ยเขามีการเดวิดเนี่ยเขาก็เลยเป็นนักแสดงเขาก็เลยเป็นนักแสดงของหนังเรื่องนี้แต่เขาไม่ได้แสดงเป็นหนังนะแต่ว่าเขาเป็นแสดงเป็นโชว์ก็คือเอาไปอยู่ในเป็นละครเวทีนั่นเองนะครับหรือเป็น theater production นั่นเองเขาก็คือแต่ก่อนก็คือมันจะมีเป็นหนังเอาใหม่หนังเมื่อปียังไม่บอกสิเดี๋ยวรู้คำตอบอันดับแรกเขาเป็นหนังแต่ตอนเนี้ยเขาก็เลยเอาเป็นโชว์ในโรงละครนะครับที่ชื่อว่าเดวิดเนี่ยมาเป็นนักแสดงร่วมในโชว์นี้นะครับโอเคทีนี้มันจะมีทั้งหมด there are 8 items นะครับมีทั้งหมด8 ข้อให้เราฟังนะครับโอเคครูจะ play ให้เนาะI will put the file in the video and then you just listen at least you listen to the audio to the interview twice okay at least listen to an interview twice นะครับแล้วเราก็ลองฟังแล้วก็ลองดูนะครับมันจะมีอยู่2 choice เนาะ there are 2 options in each items okay CD 1 track 11 listen to the interview. Today in the studio is 16-year-old David Richardson, the star of Havisham Drama School's new production, based on the famous 1980s movie Back to the Future. The play opened at the new theatre last week. So, David, what's it all about? Well, the film first came out in 1985, and it was really famous at the time. Had you seen it before you started on the production, David? No, I hadn't seen it. But when I watched it, I loved it, and I was really excited about working on the show. What's the story? In the film, a teenager, Marty McFly, travels back in time to the 1950s and meets his parents when they were teenagers. The film is 30 years old this year. Our show is a celebration of that anniversary. Is the show different from the movie? Well, yes. We've written a new script and made a few changes. In the movie, Marty travels back from 1985 to 1955. In our show, he travels from 2015 to 1985. I like that. 30 years after the film. Very nice. And is the focus on life in the 1980s? Yes. I'm fascinated by that side of the show. My parents were teenagers in the 1980s. They talk about how life was different, but I hadn't really thought about it before. What teenagers were interested in then, the clothes they used to wear, the technology they had in those days. The show really brings it to life.
And was life very different? Lots of things were the same. Teenagers were keen on the same things like music, computer games, spending time with friends, but the technology was so different. No internet, no text messages, no touch screens. Marty's mum had never seen a mobile phone. It sounds like fun, but some people have been a little disappointed by the show. They say it isn't as good as the movie. You can't please everybody. We're really happy with it and proud of all our hard work. You should see it and tell us what you think. We aren't afraid of criticism, you know. I certainly will. And if anyone else is interested... โอเคนะครับนักเรียน after you finished listening to the interview okay so now let's check the answer okay เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันเลยนะครับเดี๋ยวขอลบก่อนเรามาเช็คกันเลยเนาะโอเคข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า the film first came out The film first came out in 1985 right in 1985เขาพูดชัดเจนเลยเขาบอกว่า David well the film first came out in 1985นะครับก็คือตอบข้ออะไรอ่ะตอบช้อยนี้นะครับ1985เวลาเขาพูดเร็วๆอ่ะเขาบอกว่า1980มันลงท้ายด้วยอะไรอ่ะมันลงท้ายด้วย n จ้ะทีเนี้ย8 n บวก e เป็นเสียงเป็นเสียงสระมันก็เลยกลายเป็น linking sound นะครับ linking sound ก็คือเสียงที่มันลิงก์กันพอเราฟังเร็วก็จะเป็น1985นะครับ1985โอเคครูลืมให้ทริคนิดนึงนะครับเวลาเราฟังเนี่ยเวลาเราจะไปทำข้อสอบการฟังเนี่ยเราต้องอะไรก่อนครับเราต้องมี strategy นะครับ strategy ในการฟังคือการ take note นะครับเวลาเราฟังไปแล้วเนี่ยเราต้องมีการ take note ไปด้วยเนาะสาระสำคัญอันดับแรก1เราต้องอ่านโจทย์ก่อนครับอ่านโจทย์ก่อนว่าโจทย์คืออะไรเช่นข้อ1เขาบอก the film first came out แสดงว่า keyword ใช่ไหมครับเราต้องฟัง keyword ที่อยู่ใน listening หา keyword ฟังเพื่อหาอะไรอ่ะ specific detail หาข้อมูลที่เจาะจงใช่ไหมครับก็คือหาคีย์เวิร์ดเช่นเขาบอกว่า the film first came out สิ่งที่เราต้องฟังก็คือ first came out ถูกไหมทีเนี้ยพอเขาถามเป็นพศเนี่ยเราก็ต้องดูตัวอะไรครับตัวเลขถูกป่ะอย่างเช่นข้อ2ใน in the film แต่เขาอาจจะเล่นในนี้เขาอาจจะใช้คำว่าฟิล์มแต่ในนั้นเขาอาจจะใช้คำว่าอะไรครับ movie ถูกป่ะเขาอาจจะมีการเล่นคำนิดนึงนะฮะเช่นคีย์เวิร์ดที่เราต้องหาเช่นอะไร Martin travel from ต้องหาตัวเลขอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะแสดงว่าเราก็ต้องอ่านโจทย์ก่อนพออ่านโจทย์เสร็จใช่ป่ะอ่านโจทย์เสร็จเราก็ต้องมีสติในการฟังแล้วก็พยายามหาคีย์เวิร์ดเพื่อหาคำตอบในข้อนั้นนะครับก่อนที่หรือในขณะที่เราฟังเราต้องมีการ taking note นะครับ take note ไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น strategy ที่ช่วยในการฟังเนาะนะครับโอเคขอลบโอเคเดี๋ยวข้อที่2เขาบอกว่าอะไรฮะ in the film Martin travel นะครับเดวิดบอกว่า in the film a teenager Martin McFly travels back in time from ปีอะไรฮะin the movie เขาใช้คำว่า movie นะครับในวิดีโอเขาใช้คำว่า movie in the movie Marty travels back in 1985 to 1955 คำว่า S นะครับก็คือในช่วงระหว่างปีเนาะสมมุติว่าอันนี้ก็คือ51ถึง1959นะครับแสดงว่าอันนี้ตอบอะไรฮะตอบ choice ที่2นะครับนะครับ1985 to 1955ทีนี้เขาบอกว่า in the ข้อ3มันก็จะ linking มาที่ข้อ3นะครับ number 3 in the theater production แต่ใน listening ถ้าเราฟังดีๆเขาจะใช้คำว่า in the show นะครับ
in the show อย่างที่กูพูดตอนแรกใช่ป่ะ theater production คือ show ใช่ไหม show in the show Marty travels from 2015 to 1985 ก็คือช้อยที่อะไรครับช้อยที่แรกใช่ไหมครับ 1985 ย้อนกลับไปกี่ปี 30 ปีนะครับ number 4 in the theater production คืออะไรนะ in the show in the theater production focuses on life now and in the past แน่นอนเขาต้องพูดถึงอะไรครับพูดถึงอดีตแน่นอนใช่ไหมครับอันนี้ง่ายต่อ in the past นะครับโอเคข้อ 5 David's parents were teenagers in the David มีประโยคหนึ่งเขาบอกว่า Yes I'm fascinated by the style of the show My parents were teenagers in the 1980s My parents were teenagers in the 1980s ใช่ไหมครับ 80s ก็คือตอบช้อยนี่แหละครับช้อยที่ 2อันนี้ชัดเจน number 6 teenagers interested in the same things in the 1980s as they are now teenagers interested in the same things in the 1980s as they are now เขาบอกวัยรุ่นเนี่ยสนใจใช่ไหมครับ interested in ก็คือสนใจใน same thing ก็คือสิ่งที่เหมือนกันสิ่งที่อยู่ในปี 1980 กับตอนนี้เขาสนใจเหมือนกันหรือเปล่าใน audio ใช่ไหมครับใน listening เขาบอกว่าเดวิดตอบว่า interviewer คนถามเขาว่า as was the life very different เดวิดก็เลยตอบว่า lots of things were the same เหมือนกันเลย teenagers were keen on นะครับ highlight คำว่า keen onเห็นชัดไหมโอเค keen on มีความหมายเหมือนกับคำว่าอะไรฮะสนใจนะครับในนั้นเขาเล่นคำว่า keen on teenagers were keen on the same things like music computer games spending time with friends แสดงว่าข้อนี้เหมือนกันไหมเหมือนกันใช่ไหมครับฉะนั้นข้อนี้ตอบเลยฮะ were okay number 7 there weren't any touch screens in the 1980s ชัดเจนเลยเขาบอกว่าไง but the technology was so different no internet no text messages no touch screens right ข้อนี้ตอบ weren't ข้อสุดท้ายว่า the presenter David เนี่ยได้ดูตามอันนี้แก้โจทย์นะครับอันนี้แก้เป็น movie เนาะแก้ด้วยนะครับเดวิดเนี่ยได้ดูหนังมาก่อนไหมก่อนที่เขาจะทำโปรดักชันนี้เขาพูดตอนแรกเลยใช่ไหมครับที่อินเทอร์วิวคนสัมภาษณ์ถามเขาบอกว่าคนสัมภาษณ์ถามว่า Had you seen it before you started in the production David ก็เลย No I didn't seen it but when I watched it I loved it and I was really excited about working on a show เขาบอกว่าเขายังไม่เคยดูเลยนะครับเขายังไม่เคยดูเลยก่อนที่ทำโชว์ก็คือก่อนที่เขาเอาไปทำเป็นโชว์ในโรงละครเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูหนังมาก่อนแต่พอเขาได้ดูเขาก็ชอบอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะฮะหลังจาก listening ครูก็จะมี assignment นะครับอันนี้ครูลงใน assignment ที่2เนาะอันนี้ลงใน Google Classroom แล้วนะครับนักเรียนเซกอะไรเซก A ใช่ไหมครับเซก A ถ้าจำไม่ผิดเนาะนักเรียนก็ไปดูนะครับคำสั่ง instructions เขาบอกว่า answer the questions below นะครับ record your speaking on video attach the file in Google Classroom นะครับเดี๋ยว deadline เดี๋ยวครูจะกำหนดไปดูในของแต่ละห้องนะครับแต่ละห้องจะไม่เหมือนกันก็คือตอบคำถามใช่ไหมครับ answer the questions below มีอยู่3คำถามเนาะ record your speaking on video แล้วก็จะต้องมีการพูดตอบคำถามนะครับโดยการ record วิดีโอนะครับถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็แนบไฟล์ลงใน Google Classroom นะครับเราเคยทำแล้วเนาะมี3คำถามโอเคเรามาดูคำถามกันนะคำถามข้อแรกเขาถาม What would you like to see the film or the show เราอยากดูเนี่ยเป็นหนังหรือเป็นแบบโชว์อยากดูไหมถ้าอยากดูหนังเรื่องนี้หรืออยากดูโชว์เรื่องนี้แล้วก็ตอบว่า yes แล้วก็เพราะอะไรนะครับให้เหตุผลหรือถ้าไม่อยากดูก็ตอบ
ให้เหตุผลด้วย why not why not okay if you say yes then why because if you say not why not okay ข้อ 2 would you like to travel back in time to see your parents when they were teenagers why and why not would you like นะครับ would you like คืออยากจะเราอยากจะย้อนเวลากลับไปเห็นพ่อแม่ของพวกเราตอนเขาเป็นวัยรุ่นหรือเปล่านะลองนึกว่าตอนพ่อแม่ทุกคนต้องเป็นวัยรุ่นมาก่อนถูกปะตอนพ่อแม่ใช่ไหมพ่อแม่ของเราเป็นวัยรุ่นเราอยากกลับไปดูเห็นพวกเขาตอนเป็นวัยรุ่นไหมถ้า say yes ก็คือ why if you say no why not ทำไม the last one number 3 ข้อที่ 3เขาถามว่า do you think their lives were very different from yours do you think their lives were very different from yours do you think their lives were very different from yours คิดว่าชีวิตของพวกเขาคือใครparents ชีวิตของพวกเขาเนี่ยต่างกับชีวิตของนักเรียนตอนนี้ไหมแน่นอนต่างแล้วต่างยังไง in what way for example technology in that time my parents had no internet there was no internet in that time right and in terms of transportation they didn't have BTS or MRT like SkyTrain blah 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 for example they didn't have a smartphone right เราก็ให้เหตุผลไปนะครับมีทั้งหมด3ข้อเนาะแล้วก็เวลาถ่ายวิดีโอนะครับก็อ่านโจทย์ด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายให้เห็นหน้าตัวเองนะครับแล้วก็แนบไฟล์ลงใน Google Classroom นะครับโดยเดดไลน์จะแจ้งอีกทีของแต่ละห้องนะครับก็ไปทำมาเนาะนะโอเค